ดีครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าเผด็จการคำนี้คงไม่มีใครอยากถูกเรียกว่าเป็นเผด็จการเพราะว่ามันฟังดูเหมือนเป็นตัวร้ายในหนังอย่างเช่นธานอสคำว่าเผด็จการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำกว้างๆนะครับมันถูกแบ่งเป็นหลายระดับเราเริ่มจากคำว่าประชาธิปไตยก่อนประชาธิปไตยเนี่ยแปลว่าการปกครองโดยประชาชนใช่ไหมแต่ถ้าประชาชนเนี่ยไม่ได้มีอำนาจเป็นของตัวเองถัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเราก็จะเรียกว่าคณาธิปไตยแปลว่าเป็นการปกครองโดยที่อำนาจเนี่ยไปอยู่กับคนคณะหนึ่งคณะใดหรือคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดพอถัดมาอีกระดับหนึ่งอัตตาธิปไตยที่แปลว่าอำนาจการปกครองอยู่กับคนคนเดียวสรุปแล้วนะครับเผด็จการก็หมายถึงระบอบที่มีคนกลุ่มหนึ่งหรือคนคนหนึ่งถือว่าตนเองเป็นใหญ่ที่สุดมีอำนาจที่ไม่จำกัดและไม่มีกำหนดเวลาสิ้นสุดของอำนาจด้วยเรียกได้ว่ามีอำนาจล้นฟ้าเหนือการเวลามีอำนาจแบบตายทีนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยเพราะเคยได้ยินมาว่าสมัยนี้เนี่ยมีการปกครองที่เป็นลูกผสมซึ่งเป็นประชาธิปไตยแบบเผด็จการไปพร้อมๆกันที่เขาเรียกกันว่าเผด็จการประชาธิปไตยหรือเผด็จการรัฐสภามันเป็นยังไงมันมีจริงไหม เอาละครับก่อนที่จะเข้าเรื่องเผด็จการรัฐสภาผมอยากจะทำโพลถามคุณผู้ชมกันก่อนว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าเผด็จการประชาธิปไตยคืออะไร A ประชาธิปไตยที่แอบเป็นเผด็จการ B เผด็จการที่แอบเป็นประชาธิปไตย C ไม่มีเผด็จการก็คือเผด็จการตอบกันเลยครับอยากรู้นะครับว่าคิดเห็นกันเป็นเช่นไรก่อนจะเข้าเรื่องถ้างั้นก็ขอให้ลองนึกภาพการเลือกหัวหน้าห้องสมัยตอนที่เราเรียนหนังสือกันสมมุติว่ามีเด็กคนหนึ่งนะครับมีเพื่อนๆเกินครึ่งห้องเลยนะยกมือให้เขาเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องติดต่อกันหลายปีเลยทั้งที่มันเนี่ยนิสัยก็ไม่ดีปากซดขี้อวดแถมเอาหน้ากับครูตลอดเลยซึ่งสร้างความไม่พอใจให้เสียงส่วนน้อยเป็นอย่างมากเพราะว่าเสียงส่วนน้อยนั้นไม่ได้ยกมือให้หัวหน้าห้องคนนี้คนที่เสียงส่วนน้อยเนี่ยเรียกคนนิสัยไม่ดีว่าเป็นเผด็จการสภาห้องเรียนแต่ถ้าว่ากันตามตำราเนี่ยเผด็จการสภาห้องเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะว่าหัวหน้าห้องคนนี้เนี่ยถูกกำหนดให้มีอำนาจเป็นหัวหน้าห้องเรียนนั้นน่ะอยู่เพียงแค่ครบเทอมนั้นเท่านั้นเองเรียกว่าพอปิดเทอมแล้วมึงก็ไม่มีอำนาจแล้วหรือเปิดเทอมนั้นมันก็ไม่มีอำนาจแล้วนะครับจนกว่าจะเลือกตั้งหัวหน้าห้องกันใหม่ซึ่งแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการที่มีอำนาจแบบมีกำหนดเวลาชัดเจนและอำนาจก็มีจำกัดด้วยเพราะว่าในรอบหน้าถ้าเปิดเทอมมาใหม่มีการเลือกตั้งหัวหน้าห้องขึ้นมาใหม่แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยกมือเลือกเขาเข้ามาอีกอำนาจมันก็จบไปเขาไม่สามารถจะมีพลังอำนาจใดๆหลงเหลืออยู่ได้ต่อไปแล้วเผด็จการสภาห้องเรียนเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงได้เนี่ยก็ต่อเมื่อหัวหน้าห้องคนนั้นเนี่ยมีอำนาจแบบไม่จำกัดมีอำนาจแบบล้นเหลือมีอำนาจที่จะบังคับเปลี่ยนให้คนในห้องที่มีสิทธิ์โหวตเลือกตั้งตัวเองเนี่ยกลายเป็นผู้ตัวเอง 100% ทำให้หัวหน้าห้องคนนั้นเนี่ยสามารถเป็นผู้กำหนดวันสิ้นสุดเวลาของอำนาจของตัวเองได้ถ้าทำแบบนี้เนี่ยนั่นก็เรียกว่าเผด็จการแล้วครับไม่ต้องประดิษฐ์คำใหม่ให้ปวดสมองประชาธิปไตยก็ประชาธิปไตยเผด็จการก็เผด็จการมันง่ายๆแค่นี้แหละเผด็จการที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยไม่มีนะครับประชาธิปไตยที่เป็นเผด็จการก็ไม่มีครับจริงๆแล้วประเทศในโลกนี้เนี่ยมีหลายประเทศมากเลยนะครับที่มีพรรคเดียวที่ชนะการเลือกตั้งติดต่อกันอย่างยาวนานหรือชนะบ่อยมากเลยเช่นญี่ปุ่นหรือเยอรมนีอันนี้บอกเฉยๆนะครับประกอบความเข้าใจไม่ได้เปรียบเทียบกับประเทศใกล้ๆแน่นอนนะครับเผด็จการเนี่ยมีกฎหลักๆเลยข้อหนึ่งเผด็จการเนี่ยจะต้องมีอำนาจทางอาวุธง่ายๆคือมีอาวุธเป็นอำนาจนั่นแหละมากที่สุดในประเทศนั้นๆเลยกูถือปืนไว้มีอะไรจัดเลยแต่อยากจะบอกว่าเผด็จการพวกนี้เนี่ยมีปืนอย่างเดียวไม่พอนะครับเพราะว่าถ้ามีปืนอย่างเดียวเนี่ยแล้วเป็นเผด็จการได้และมีคนเชื่อฟังเนี่ยมันดูง่ายไปหน่อยไม่งั้นเขาก็ไปปล้นปืนมาเยอะๆสะสมไว้ก็เป็นผู้นำได้แล้วดิมันไม่ใช่ว่าแค่มีปืนจะปกครองเป็นเผด็จการได้นะครับดังนั้นเนี่ยเส้นแบ่งระหว่างโจรกับเผด็จการคืออะไรกันแน่เผด็จการเนี่ยต่างกับโจรตรงที่ว่าสามารถปกครองบริหารประเทศได้เพราะว่าเผด็จการเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้แบบคนเดียวโดดๆอย่างน้อยก็ต้องมีคนเห็นด้วยสักส่วนหนึ่งอะเพื่อที่จะสามารถบริหารการปกครองได้เพราะถ้าประชากรทั้งหมดในประเทศ 100% เนี่ยไม่เห็นด้วยกับเผด็จการก็ไม่สามารถปกครองประเทศได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงโดนลุมแป๊บเดียวจบเลยแหละเพราะว่าประชาชนทั้งประเทศเลยนะไม่เห็นด้วยเองอะ
เพื่อให้มีการต่อต้านน้อยที่สุดผู้นำในระบอบเผด็จการนั้นเนี่ยจะต้องมีสิ่งหนึ่งนั่นก็คืออำนาจในทางศีลธรรมภาษาอังกฤษเรียกว่า moral authority เพื่อไว้ใช้เป็นเครื่องมือให้พ้นจากคำถามต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเกี่ยวกับการกระทำของตัวเองโดยบอกว่าที่ตัวเองทำลงไปน่ะก็เพื่อรักษาความถูกต้องต่างๆนานาถ้าเป็นความดีเนี่ยก็เป็นความดีที่เรียกว่าอยู่เหนือธรรมชาติอยู่เหนือกว่าความเจริญของประเทศอยู่เหนือกว่าเศรษฐกิจได้ยิ่งดีและที่สำคัญเลยความดีนี้เนี่ยต้องอยู่สูงกว่าความคิดที่ว่ามนุษย์ทุกคนเท่ากันด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศแถบอเมริกาใต้นะครับในช่วงปีคศ 1950 ถึง 1970 ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเผด็จการทหารเพราะเขาบอกว่ามีเพียงทหารเท่านั้นที่จะต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์ได้การสู้กับคอมมิวนิสต์เนี่ยคือความดีงามของยุคนั้นนะครับพรรคนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ใช้ความยากจนของประเทศโดยอ้างว่าคนเยอรมันดั้งเดิมที่สูงส่งด้วยศีลธรรมถูกต่างชาติทำร้ายและเหยื่อของความเกลียดชังที่พรรคนาซีสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือใครล่ะครับก็คนเชื้อสายยิวไงครับหรือในประเทศที่มีลักษณะเป็นรัฐศาสนานะฮะผู้นำก็จะถือว่าตนเนี่ยต้องมีอำนาจสูงสุดเพื่อปกป้องศาสนาหรือบางประเทศเนี่ยก็บอกประชาชนว่าตนเองเนี่ยมีศัตรูรอบด้านเลยและจะถูกปกป้องได้เนี่ยก็ด้วยความสามารถอันมากล้นของผู้นำคนดีที่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นเช่นในเกาหลีเหนือนี่ครับและเพื่อที่จะทำให้การปกครองแบบเผด็จการอยู่ต่อไปได้สิ่งที่ต้องทำให้หมดไปก็คือสิ่งที่ทำให้คนคิดแตกต่างจากอำนาจความดีที่ผู้นำเผด็จการยึดถืออยู่ทุกคนเนี่ยจะต้องคิดไปในทางเดียวกันทั้งหมดและต้องทำให้ผู้คนเนี่ยเชื่อว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถคิดแตกต่างกันได้หรอกเพราะว่าถ้าคิดไม่เหมือนกันเมื่อไหร่เนี่ยคนก็จะตีกันเองประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นเผด็จการเนี่ยก็เลยจะใช้การศึกษาภาคบังคับมากำหนดกรอบความคิดกรอบความดีแนวทางของสิ่งดีๆเอาแบบที่ผู้ปกครองเผด็จการอยากให้เป็นโดยการใช้การให้ข้อมูลแบบด้านเดียวที่ไม่ยึดโยงกับข้อเท็จจริงอะไรเลยหรือที่เราเรียกกันว่าการโฆษณาชวนเชื่อแหละภาษาอังกฤษก็propagandaนั่นแหละฮะเปรียบเทียบกับระบอบประชาธิปไตยที่เชื่อว่าธรรมชาติของคนเราเนี่ยไม่สามารถคิดเหมือนกันได้ทั้งหมดแต่ประเทศนั้นเนี่ยก็สามารถสงบสุขได้เพียงแค่ทุกคนเนี่ยต้องยึดถือกติกาหรือการต่อคิวเพื่อรอวันที่ความคิดของตนที่เป็นส่วนน้อยจะได้ใจคนส่วนใหญ่ในอนาคตโดยผ่านการเลือกตั้งเทียบกับระบอบเผด็จการที่เขาไม่มีความคิดเรื่องการมีกติกาเลยดังนั้นเนี่ยประเทศจะสงบสุขได้ก็ต่อเมื่อทุกคนต้องการสิ่งเดียวกันหมดซึ่งมันเป็นไปได้ไหมวะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะและเราก็ยังไม่เคยเห็นสักทีเลยว่าสังคมที่คิดเหมือนกันทั้งหมดเป๊ะๆเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงขนาดผัวเมียอยู่กัน2 คนเนี่ยโอ้ยยังจะกัดกันตายเลยแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายเนี่ยเราก็วนกลับไปที่เดิมก็คือเผด็จการจะอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่ามีคนสนับสนุนอยู่นะครับและคนจะสนับสนุนเผด็จการได้เนี่ยก็ต้องมีความเชื่อดั้งเดิมว่าคนเราไม่เท่ากันมีบางคนน่ะสามารถจะถูกสละได้เพื่อความสงบหรือมีคนบางกลุ่มเนี่ยถูกกำจัดไปได้ถ้าถูกเผด็จการมองว่าสร้างความแตกแยกแบบนี้เป็นต้นนะครับฟังกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับกับข้อมูลความรู้ดีๆคราวนี้เนี่ยผมอยากจะถามคุณผู้ชมว่าประเทศไทยเนี่ยเหมาะกับระบอบเผด็จการหรือไม่ A ไม่เหมาะประเทศไทยไม่เหมาะกับระบบเผด็จการ B เหมาะมากๆกับระบอบเผด็จการช่วยตอบไปเยอะนะครับแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเชื่อแบบไหนครับคุณเชื่อในเรื่องการต่อคิวหรือเปล่าหรือคิดว่าถ้าทำให้คนเราคิดและเชื่อในความดีแบบเดียวกันทั้งหมดมันจะง่ายกว่าและสะดวกกว่าและระหว่างความดีกับกติกาเลือกไหนดีครับถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้จาก Spoke Dark นะครับช่วยกันกดติดตามกด subscribe ช่องเราติดกระดิ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าคลิปใหม่ออกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายกดเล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 ยกดสิกดสิกดเลยกดตรงนี้กด